ไปดูกันเลยครับไปที่ Play Store ไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนสุดไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ไปที่จัดการเช็คแอปไหนที่เราไม่รู้จักและไม่เคยใช้งานเลยให้เราติ๊กเลือกให้หมดเลยครับอย่างเช่นในนี้ดูกันเลยครับไปที่ Play Store ไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนสุดไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ไปสอนวิธีการลบแอปอย่างถูกวิธีลบแบบนี้ไม่ถูกกำจัดตัวต้นเหตุที่ทำให้มือถือเราช้าอืดและความจำเต็มไปดูกันเลยครับไปที่ Play Store
ลือกไม่ได้ติดตั้งในหน้านี้คือแอปที่เราเคยติดตั้งไปแล้วและถอนไปแล้วมันยังเก็บประวัติไว้อยู่นี่คือต้นเหตุที่ทำให้มือถือเราความจำเต็มให้เราติ๊กเลือกให้หมดเลยครับเมื่อเลือกทั้งหมดแล้วกดที่ถังขยะมุมขวาบนสุดแล้วกดนำออกก็ได้ตามนี้แล้วกดปัดทั้งหมดออกไปเลยครับจะมีกี่แอปอะไรก็ปัดให้หมดเลยหลังจากนี้ให้เราทำการกดปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมาครับเคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆก็ได้นะครับใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคนอื่นทราบเลยนะครับกำจัดตัวต้นเหตุที่ทำให้มือถือเราช้าอืดและความจำเต็มไปดูกันเลยครับไปที่ Play Store ไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนสุดไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ไปที่จัดการเช็คแอปไหนที่เราไม่รู้จักและไม่เคยใช้งานเลยให้เราติ๊กเลือกให้หมดเลยครับอย่างเช่นในนี้เราก็เลือกไปติ๊กตามที่เราเลือกเสร็จแล้วกดที่ถังขยะแล้วกดถอนการติดตั้งยังไม่พอครับให้เราแตะไปที่ติดตั้งแล้วตรงนี้แล้วเลือกไม่ได้ติดตั้งในหน้านี้คือแอปที่เราเคยติดตั้งไปแล้วและถอนไปแล้วมันยังเก็บประวัติไว้อยู่นี่คือต้นเหตุที่ทำให้มือถือเราความจำเต็มให้เราติ๊กเลือกให้หมดเลยครับเมื่อเลือกทั้งหมดแล้วกดที่ถังขยะมุมขวาบนสุดแล้วกดนำออกก็ได้ตามนี้แล้วกดปัดทั้งหมดออกไปเลยครับจะมีกี่แอปอะไรก็ปัดให้หมดเลยหลังจากนี้ให้เราทำการกดปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมาครับเคล็ดลับดีๆแบบนี้ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆก็ได้นะครับใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคนอื่นทราบเลยนะครับกำจัดตัวต้นเหตุที่ทำให้มือถือเราช้าอืดและความจำเต็มไปดูกันเลยครับไปที่เพจ สอนวิธีการลบแอปอย่างถูกวิธีลบแบบนี้ไม่ถูกดักถูกเก็บถูกส่องไปดูกันเลยครับตอนแรกให้ท่านผู้ชมเอาเตรียมปากกาแล้วก็กระดาษจดให้เรียบร้อยนะวิธีการจดไปดูที่หน้าจอมือถือเราแอปไหนที่เราไม่เคยได้ใช้งานเลยจดให้หมดเลยครับทุกท่านหลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่าไปที่แอปในหน้านี้จะมีแอปเต็มไปหมดเลยที่อยู่ในมือถือของเราดังนั้นให้ท่านผู้ชมเอาข้อมูลแอปที่ท่านผู้ชมจดใส่กระดาษที่คุณหนึ่งบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ เอามาดูครับว่ามีแอปชื่ออะไรบ้างกดเข้าไปครับแล้วไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลและแคชกดล้างแคชแล้วกดล้างข้อมูลยกเลิกแอปเสียเงินที่เราไปดาวน์โหลดแอปต่างๆมาแล้วเสียเงินทุกๆเดือนในมือถือ Android อัปเดตใหม่ล่าสุดปี 2021 นี้ไปดูกันเลยครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปนะครับสวัสดีครับครูหนึ่งสอนดีวันนี้จะมาแนะนำสำหรับท่านที่เข้าไปยกเลิกแอปเสียเงินรายเดือนแล้วเข้าไปไม่ได้เมนูเปลี่ยนไปเมนูต่างจากเดิมที่ครูหนึ่งเคยทำคลิปแนะนำไว้ให้ซึ่งก่อนหน้านี้ครูหนึ่งเคยทำคลิปแนะนำไว้สำหรับคนที่รู้ไหมแอปพลิเคชันใครเป็นบ้างคะที่เคยสมัครแอปพลิเคชันหรือบริการรายเดือนแล้วไม่รู้จะกดยกเลิกตรงไหนหรือว่าเช็คที่ไหนหรือบางทีเนี่ยเราดาวน์โหลดมาเป็น10แอปเลยแล้วกดลบไปแล้วแต่ทีเนี้ยเราต้องดาวน์โหลดมาใหม่เพื่อเช็คเลยหรือเปล่าไม่ต้องค่ะมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นแล้วก็สามารถดูได้ในที่เดียวโดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดมาทีละแอปแล้วมาเริ่มกันที่ผู้ใช้งาน Apple กันค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็กดไปที่ Setting แล้วก็เข้าไปที่ Apple ID ของเรา จากนั้นกดที่ Subscriptions แล้วมันก็จะขึ้นรายการบริการหรือว่าแอปพลิเคชันที่เราเคยสมัครไว้ รวมถึงที่มันกำลัง Active อยู่นะคะ หรือว่าที่หมดอายุไปแล้ว ถ้าเป็นแอปทดลองใช้เนี่ย เราก็สามารถที่จะกดไปที่แอปพลิเคชันนั้น แล้วก็กดแล้วรู้สึกว่ามันไม่จึ้งจริงเนี่ย รู้สึกเสียดายตังค์ขึ้นมา เราขอเงินคืนได้ไหม เราสามารถขอเงินคืนได้ค่ะ แต่ว่าต้องทำการยกเลิกการสมัครตามวิธีที่บอกไปเมื่อกี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์ reportafloodem.apple.com แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Apple ID ของเรา จากนั้นก็เลือกขอรับเงินคืน รวมถึงเหตุผลที่เราต้องการขอเงินคืน แล้วก็กดถัดไป กดเลือกแอปพลิเคชันหรือบริการที่เราต้องการขอเงินคืน แล้วก็กดส่งให้ Apple เอาข้อมูลของเราเนี่ยไปประเมิน แล้วเขาก็จะแจ้งผลให้เราภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งระหว่างนั้นนะคะเราก็สามารถทำการยกเลิกการสมัครแอปพลิเคชันเสียตังค์รายเดือนได้เหมือนกันค่ะ ขั้นแรกนะคะก็เข้าไปที่ Google Play Store จากนั้นกดที่วงกลมรูปโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็กดเลือก Payments and Subscriptions แล้วก็กด Subscriptions มันก็จะขึ้นรายการที่เราได้ subscribe เอาไว้ ทีนี้ถ้าเราอยาก unsubscribe ตรงไหนก็กดไปที่แอปพลิเคชันนั้น แล้วก็กด cancel subscription หรือในกรณีที่เราได้กด cancel หรือว่ากดยกเลิกผิดไปเราก็สามารถหรือในกรณีที่
กด cancel หรือว่ากดยกเลิกผิด cancel subscription subscribe ตรงไหนก็กดไปที่แอปที่เราได้ subscribe กดที่วงกลมรูปโปรไฟล์ตรงนี้แล้วก็กดเลือก payments and subscriptions แล้วก็กด subscriptions มันก็จะขึ้นวงกลมรูปโปรไฟล์ตรงนี้แล้วก็กดเลือก payments and subscriptions แล้วก็กด subscriptions มันก็จะขึ้นรายการที่เราได้ subscribe เอาไว้ทีนี้ถ้าเราอยาก unsubscribe ตรงไหนก็กดไปที่แอปพลิเคชันนั้นแล้วก็กด cancel subscription หรือในกรณีที่เราได้กด cancel หรือว่ากดยกเลิกผิดไปเราก็สามารถกด resubscribe ตรงนี้ได้เลย
Google Play Store แล้วก็กดรูปโปรไฟล์ตรงนี้เหมือนเดิมเลย กด Payment and Subscription แล้วก็เลือก Budget and History จากนั้นก็จะมี List Application ที่เราได้ซื้อเอาไว้นะคะ เราก็เลือกไปเลยอันที่เราต้องการ Refund แล้วก็กด Refund จากนั้นก็กด Confirm ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากเลยนะคะ สามารถติดตามอ่านเลือก Budget and History จากนั้นก็จะมี List Application ที่เราได้ซื้อเอาไว้นะคะ เราก็เลือกไปเลยอันที่เราต้องการ Refund แล้วก็กด Refund จากนั้นก็กด Confirm ค่ะ เท่านี้ก็เรียบสามารถที่จะกดของเงินคืนได้ขั้นแรกนะคะเข้าไปที่ Google Play Store แล้วก็กดรูปโปรไฟล์ตรงนี้เหมือนเดิมเลย กด Payment and Subscription แล้วก็เลือก Budget and History จากนั้นก็จะตรงนี้เหมือนเดิมเลย กด Payment and Subscription แล้วก็ที่ Google Play Store แล้วก็กดรูปโปรไฟล์ตรงนี้เหมือนเดิมเลย กด Payment and Subscription แล้วก็เลือก Budget and History จากนั้นก็จะมี List Application ที่เราได้ซื้อเอาไว้นะคะ เราก็เลือกไปเลยอันที่เราต้องการ Refund แล้วก็กด Refund จากนั้นก็กด Confirm ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากเลยนะคะ สามารถติด
ตามอ่านรายละเอียดได้ payment and subscription แล้วก็เลือก budget and history จากนั้นก็จะมี list application ที่เราได้ซื้อเอาไว้นะคะเราก็เลือกไปเลยอันที่เราต้องการ refund แล้วก็กด refund จากนั้นก็กด confirm ค่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยและ
78 ล้าน มีเรื่องหลอกว่าถูกดูดเงินในแอปพลิเคชันคริปโตเคอเรนซีที่ไปจ้างศิลปินต่างชาติ 39 ล้าน แล้วก็มีเรื่องที่ไปรถเบนซ์ซื้อรถเบนซ์ราคาแพงเกินจริง ทั้งหมดเนี้ยอาจารย์ปานเทพเชื่อมั่นนะคะว่าจะเอาผิดได้ลองฟังตรงนี้ก่อน อย่าลืมว่าในคดีฟอกเงินที่อัยการสั่งฟ้องเป็นการลุยเดี่ยวนี่นะครับแล้วก็ใช้พยานปากเดียวนี่นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าคำให้การเนี่ยคุณสืบจากใครถามว่าให้โดยเสน่หาคุณก็ต้องนำสืบพี่อ้อยสิแต่นี่ในคดีฟอกเงินที่ยกฟ้องไปเนี่ยไม่แม้กระทั่งนำสืบพี่อ้อยเป็นไปได้ไหมล่ะอัยการสืบปากเดียวคือปปงและจะหาข้อเท็จจริงจากผู้ที่เขาเป็นผู้ได้รับความเสียหายได้หรือเปล่ามันยังไม่ได้สิ้นสุดนะครับมันยังมีการอุทธรณ์อีกและเราก็ยังไม่ได้ใช้หลักฐานจากคดีความอาญาไปประกอบคดีความแพ่งด้วยซึ่งข้อเท็จจริงทางอาญาจะเป็นข้อยุติข้อเท็จจริงในทางแพ่งแต่ข้อทางแพ่งที่ไม่ได้นำสืบข้อเท็จจริงทางอาญาจะมากลบความเป็นจริงทางอาญายังไม่ได้แต่ว่าในคดีหลักที่พี่อ้อยส่งแต่งทนายเข้าไปต่อสู้นี่นะครับผมเชื่อว่าทนายก็ยังใช้สิทธิ์ในการต่อสู้นั้นอยู่แล้วก็ยังไม่เริ่มนำสืบเลยนะครับตอนนี้ยังไม่เริ่มนำสืบนะนำสืบวันที่3สารภาพไปแล้ว4คนน่ะเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดนำสืบไปแล้วเริ่มนำสืบฝ่ายโจทย์เมื่อไหร่ผมก็เรียนให้ทราบว่าหรือว่าเริ่มนำสืบฝ่ายจำเลยเมื่อไหร่แล้วไม่เกิดกระบวนการสารภาพก่อนก็อาจจะไม่ไปสู่การลดโทษนะครับที่เมื่อกี้อาจารย์ปานเทพบอกว่าสารภาพไปแล้ว4คนมาขยายความกันท่านผู้ชม3คดีที่ตูนบอกสลักออนไลน์78 ล้านหลอกถูกดูดเงิน39 ล้านและคดีรถเบนซ์ไอ้คดีหลอกถูกดูดเงินเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจำตัวละครชื่อนุกับสาได้ใช่ไหมคะที่อ้างว่าเป็นคนสวัสดีครับขอต้อนรับสู่แชร์สดๆ ครับผม 9 กุมภาพันธ์นะฮะแต่เดือนนี้มี 28 วัน 28 วันค่ะ ต้องไหมฮะ ก็หมดแล้ว เราขอเล่าข่าวแรกพวกค่อนข้างจะตกใจหนึ่งเรื่องที่เป็นข่าวออกมาเนี่ย ครับ ก็คือคดีดีไอคอน ใช่ค่ะ คดีดีไอคอนเนี่ยเราเล่ากันมานานพอสมควร แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือน้องมินพิชยา ครับ พี่แซมยุรนันท์เนี่ย ค่ะ ตอนแรก ได้ประกันตัวออกมาแล้ว ได้ประกันตัวออกมาแล้วอัยการสูงสุดมีคำสั่งชี้ขาดให้สั่งฟ้องในทุกข้อกล่าวหาคือเอาง่ายตอนแรกเองเนี่ยที่พี่แซมกับมีนออกมาเนี่ย ค่ะ ก็คือเขาเหมือนกับพรีเซนเตอร์ถูกต้องไหม ค่ะ ไม่ได้ไปปลุกระดมไม่ได้ไประดม ค่าเสียหายไม่ได้ อะไร สูง ก็แล้วแต่มูลค่าเสียหาย แล้วก็คือเงินเขาได้ก็คือเป็นค่าพรี ค่า เซนเตอร์ พรีเซนเตอร์ของเขา ก็เหมือนกับคนรับค่าพรีเซนเตอร์ทั่วไปนี่แหละเขาก็เลยได้ออกมา ซึ่งมันคนละกรณีกับคุณการกระตะถาวรถูกต้องไหม บริหารเลย อันนั้นคือผู้บริหาร แล้วเงินอ่ะมันก็มีการเงินเข้า ชัดเจนแล้วนะครับว่าคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยไม่เข้าร่วมรัฐบาลเขาว่าอย่างนี้นะแต่เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าตัวกันเลยนะฮะว่าสาเหตุทำไมเพราะอะไรนะครับพูดคุยกันนะครับคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยครับ สวัสดีครับท่านเสรีพิสุทธิ์ครั ส บ วัสดีครับ สวัสดีวิศวลานคุณวิทยา ครับทำไมเขาไม่เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์เข้าร่วมครับ โตคุณสำราญเรื่องยาวว่าผมเป็นรัฐบาลมากเหรอ อ๋อรู้ว่าไม่อยาก ผม แต่ ไม่ได้ ถามว่า ผม ทำไม ไม่ได้อยากเป็นอะไรหรอกคือผมเป็นอะไรก็ได้นะ แต่ขอให้ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ อันนี้ชัดเจนเข้าใจ แต่ถามว่าทำไม เข้าใจแล้วก็คุณสำราญก็จะต้องคิดว่าพรรคพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยแล้วก็ผมมันไปกันได้ไหมเนี่ย อ๋อ ฮะดูดินั่นก็โอ้โหโกงที่ดินเขาก็โดงนะโกงนู่นโกงนี่ทุกอย่างแม้กระทั่งมาเป็นรัฐบาลก็เอางบ 4,000 ล้านไปนะช่วยนะที่บุรีรัมย์จัดไอ้แข่งขันมอเตอร์ไซค์อะนะต้องนี้ถึงปากน้องพี่น้องประชาชนเลยนะครับนะยังมีเรื่องอีกเยอะแยะนะ เอาครับ แม้กระทั่งการเลือกตั้งครั้งเนี้ยคุณธรรมราคิดว่ามันบริสุทธิ์ยุติธรรมนะตามกฎหมายเหรอ ก็รอกกตชี้ ผม ขาด เรี อย ก ยู่ พูดได้เลยว่ามันไม่ต้องรอกกตมันก็โกง เหรอ นะ อืม เลือกตั้งครั้งนี้มันโคตรโกงเลยแล้วผมจะไปร่วมได้ไง แล้วท่านเสรี ไม่ต้อง พิ มา สุทธิ์ ถามผมหรอก แล้วท่านไปฟ้องกกตฟ้องอะไรบ้างไหมในเมื่อรู้ว่าโกงเนี่ย คืออย่างนี้มีคนอื่นเขาก็ อ๋อ ฟ้อง
เยอะแล้วใช่ไหมมีประเด็นเยอะแล้วผมก็ดูไปนะ อืม แต่ไอ้สิ่งที่คนอื่นยังไม่ได้ทำแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับนะแต่มันก็อาจลามไปถึงกกตได้ก็คือว่าผมก็ดูคลิปเนี่ยใช่ไหม ดูคลิปนู้นคลิปนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะมันมีหน่วยไหนไม่รู้นะอยู่2 หน่วยด้วยกันนะเปิดนับคะแนนแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของการนับคะแนนนะคือการนับคะแนนเนี่ยพอหยิบบัตรมาแล้วมันต้องชูบัตรแล้วก็ต้องอ่าน เรียนคุณแม่ก็จะขับรถไปส่งเป็นประจำลูกสาวเป็นเด็กดีช่างพูดคุณแม่เอกมีลูก2 คนน้องเก่งอายุ6 ขวบส่วนน้องคนเล็กอายุ5 ขวบล้อหนังดังย้ำหนังฮิต รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สะพานที่ต้องมีในภูเขาสูงประเทศจีน แม้ว่าตอนนี้จะกลายเป็นทางเดินอย่างดี แต่ก่อนหน้านี้ต้องมีกลุ่มคนงานที่สร้างทางนี้ให้เราใช้ครับ พวกเขาสร้างทางนี้ขึ้นมาได้ยังไงกัน ถ้าพูดถึงสะพานหน้าผาแน่นอนว่าต้องนึกถึงภูเขาและ คนโบราณมีคำพูดติดปากถึงความยากลำบากในยุคเสื่อผืนหมอนใบว่า ไป10 ตาย3 อยู่6 ได้กลับบ้าน1และเชื่อไหมครับว่าคนไทยเชื้อสายจีนที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้ล้วนเป็นลูกหลานของ6 คนที่เลือกทิ้งอดีตและลงหลักปักฐานที่เมืองไทยครับในยุคที่ชาวจีนพ้นทะเลนะครับล่องเรือมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สถิติบอกว่าชาวไทยเชื้อสายจีนในบ้านเราเกินกว่า 50%ล้วนเดินทางมาจากเมืองท่าที่มีชื่อว่าสัวเถาแต่คำถามคือแล้วอะไรล่ะครับที่บีบคั้นให้พวกเขาต้องยอมทิ้งบ้านเกิดเมืองนอน และวันนี้ยังมีร่องรอยความทรงจำอะไรเหลืออยู่ที่นั่นบ้างเนี่ยทุกคนนี่คือจดหมายจริงๆในยุคนั้นนะครับที่ส่งกลับมาติดสแตมป์ไทยก็คือเนี่ยส่งมาจากที่ไทยปัจจุบันน่ะมีอะไรที่เป็นของบ้านเมื่อก่อนทำลงสีข้าวใช่ไหมอันนี้คือหน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่อัลลอฮ์และนี่คือเรื่องราวของพี่น้องชาวจีนพ้นทะเลกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในไทยและเราจะพาทุกคนไปหาคำตอบพร้อมกันที่สัวเถาสาธารณรัฐประชาชนจีนสำหรับทริปจีนรอบนี้นะครับเราไปกันหลายๆเมืองเลยนะครับไม่ใช่แค่สัวเถาเท่านั้นแต่จะย้ายกี่เมืองครับจะเดินทางแบบไหนอันนี้สะดวกมากครับเพราะว่ากระเป๋าเดินทางของเราตอบโจทย์เรื่องการเดินทางครับและนี่คือกระเป๋าเดินทางจาก Baggage Luggage นะครับรุ่นวิลสันครับใบที่ผมใช้อยู่ครับคือไซส์24 นิ้วนะครับขนาดกลางกำลังดีเลยเหมาะมากสำหรับทริป 5-6 วันนะครับจะยกขึ้นที่วางไว้บนรถไฟหรือว่าจะวางบนรถตู้บนแท็กซี่ครับได้หมดฮะหรือว่าจะเข็นจะลากไปไหนก็สะดวกครับแถมยังมีระบบเบรกครับช่วยเพิ่มความต้องยอมทิ้งบ้านเกิดอพยพมาไกลขนาดนี้ได้แหละจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นแผ่นดินจีนนะครับเจอกับวิกฤตหลายอย่างเลยนะฮะทั้งภัยธรรมชาติไปจนถึงความอดอยากพูดง่ายๆครับคือตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่บ้านเกิดก็แทบจะไม่มีกินแล้วฮะเพราะฉะนั้นความหวังเดียวของพวกเขาครับในตอนนั้นคือการเสี่ยงดวงเดินทางข้ามมหาสมุทรครับแล้วทำไมต้องมาขึ้นเรือที่สัวเถาผมแบ่งให้เห็นภาพง่ายๆครับมีทั้งหมด2ยุคด้วยกันยุคแรกครับคือยุคเรือสำเภายุคนี้มากับลมฮะกับเรือสินค้าที่เข้ามาขายกับไทยเราตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์เลยนะคือถ้าใครจะมาไทยยุคนั้นนะครับต้องติดเรือสินค้าพวกนี้แหละมาแล้วก็ต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ยากลำบากนะครับเพราะว่ากว่าจะนั่งเรือมาถึงสยามนะครับหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในแต่ละประเทศเนี่ยโอ้โหใช้เวลาเดินทางเป็นเดือนนะครับถึงมีคำกล่าวที่ว่าไป10 ตาย3 อยู่6ได้กลับบ้าน1หมายความว่าไปประมาณ10 คนนะครับจะเสียชีวิตระหว่างทางประมาณ3ฮะรอดประมาณ6 คนและได้กลับบ้าน1 คนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรวยกลับมานะครับผมนั่นก็เป็นยุคนึงครับที่เขาขึ้นเรือสำเภาหัวแดงแบบนี้ครับและเรือแบบนี้ครับก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสัวเถาไปด้วยครับส่วนยุคที่2นะครับคือยุคเรือกลไฟครับพอเทคโนโลยีของตะวันตกเข้ามานะครับคราวนี้ไม่ต้องง้อลมทะเลแล้วฮะเพราะว่าใช้เครื่องจักรไอ้น้ำแทนครับเดินทางเร็วขึ้นจุคนได้เยอะขึ้นชาวแต้จิ๋วจากทั่วทุกสารทิศครับก็เลยพากันมาขึ้นเรือที่สัวเถานี่แหละเพื่อมุ่งหน้าลงใต้ไปยังประเทศต่างๆรวมถึงประเทศไทยด้วยนะจนทำให้ยอดผู้อพยพในยุคนั้นครับพุ่งสูงแบบก้าวกระโดดและทุกวันนี้ครับคนจีนพ้นทะเลในไทยมีอยู่5 กลุ่มหลักๆด้วยกันครับก็คือแต้จิ๋วฮกเกี้ยนไหหลำแคะและโฟ
กวางตุ้งครับแต่เชื่อไหมครับว่ากลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเกินครึ่งเลยครับก็คือชาวแต้จิ๋วนี่แหละก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่ทุกวันนี้วัฒนธรรมของแต้จิ๋วครับจะกลมกลืนจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะครับเรื่องของภาษาบางคำนะครับหรือว่าเรื่องของอาหารครับก็กลมกลืนอยู่กับวัฒนธรรมไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและนี่คือหน้าทางเข้าซอยเนี่ยนี่ฮะความเกี่ยวข้องกับเมืองไทยถึงขั้นเอาง่ายขนาดป้ายทางเป็นทางการของเขาว่าเปิดท่าเรือสัวเถาหอเทศกาลวัฒนธรรมอะไรครับเนี่ยนั่นแหละเป็นภาษาไทยอาจจะมีงงนิดนึงหอนิทรรศการวัฒนธรรมมาการนะฮะมีแปลกๆนิดหน่อยความรู้สึกเหมือนอยู่เยาวราชนะเพราะว่ามีของกินขายเยอะเห็นเก่ารัดขายเยอะๆแล้วรู้สึกเหมือนอยู่เยาวราชจริงๆโอ้มีตึกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะใช่คือตึกมันจะมีมันจะรับวัฒนธรรมยุโรปมานะครับอย่างตอนนั้นก็คือสัวเถาเป็นเมืองหนึ่งที่ถูกบังคับให้เปิดเมืองท่าเนาะเพราะนั้นก็จะมีวัฒนธรรมตะวันตกอะไรต่างๆแล้วก็การเดินเรือก็รุ่งเรืองนะครับเนี่ยร้านมันชิคที่สุดนะครับของสัวเถาในยุคนั้นเลยนะและที่สำคัญเลยก็คือที่นี่เป็นอาคารไปรษณีย์เพียงไม่กี่แห่งในจีนนะครับที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 และยังรักษาสภาพโครงสร้างเดิมไว้ได้เกือบ100ถอดผ้าคลุมหัวพวกมันออกพวกเจ้าดูนั่นคือที่ทำงานของพวกเจ้าราชสำนักอยากซ่อมถนนเลียบหน้าผาเพื่อทำเหมืองเหล็กในภูเขาแค่ซ่อมตรงเลียบหน้าผาก็3 ปีแล้วนักโทษที่ข้าคุมตัวมาทำไมตายกลางทางเกินครึ่งก็ตายที่หน้าผาเทียบกับการตายกลางภูเขาโดยไม่ตกไปแล้วก็ไม่น่ากลัวเท่าตกลงไปตายใช่ไหมล่ะดูให้ดีอย่าให้พวกมันอู้ล่ะดูให้ดีนะทำงานเร็วออกแรงหน่อยเร็วหน่อยไปทางนั้นเร็วสิไปเร็วหน่อยเจ้ามานี่คุกเข่าเร็วคุกเข่าเร็วสินับจากวันนี้พวกเจ้าคอยฟังข้าพวกทหารที่ทรยศสมควรตายยังโชคดีที่ยังรอดมาได้มาไถ่โทษที่นี่ให้ดีๆล่ะหากแอบอู้แล้วก็แซ่ในมือของข้านี่แหละจะจัดการพวกเจ้าได้ยินว่าท่านชอบเล่นหอกเนี่ยข้าเอามาจากนานหวายเพื่อคารวะท่านตีเกลียวเขี้ยวพยักรอบด้านหอกใบหอกยาว9 ชุนเป็นหอกที่ดีนั่นหอกข้านะมาถึงที่นี่แล้วชีวิตเจ้าเป็นของข้าเจ้าจะมีอะไรหอกเนี่ยมันเป็นของข้าแล้วส่วนเจ้าเนี่ยก็จะเป็นคนแรกที่ข้าจะใช้หอกที่สังหารเตรียมเชือกให้เรียบร้อยปล่อยหนูพวกนี้ลงไปทำงานนายท่านจะจัดการกับมันยังไงหยิบมาหยิบสิหน่อยอย่าชักช้าฟาบาทให้ข้าเฝ้าหน้าผานี่มา10 ปีแล้วไม่มีใครสักคนที่หนีรอดเงื้อมือข้าไปได้จะรู้ไหมว่ารับหลังพวกมาเรียกข้าว่าอะไรข้าไม่สนงั้นข้าจะบอกให้นะ
พวกมันเรียกข้าว่าหมาในพวกมันคิดว่าข้าไม่ชอบชื่อนี้ แต่จริงๆแล้วข้าชอบมันมาก เพราะมันตรงกับชีวิตจริง หมาในไม่ดีตรงไหน แค่ดมนิดๆหน่อยๆก็ได้กลิ่นหนูอย่างพวกเจ้าแล้ว จะกัดให้ตายก็ง่ายเหมือนพริกฝ่ามือ แต่ถ้าหนูนั้นตายหมดแล้ว หมาในอย่างข้าจะมีอะไรให้สนุกอีกล่ะแต่ข้าวพวกเราควรทำอะไรเวลาควรทำอะไรคนไปก็รู้เองหันไปมันหวาดเสียวโอ้ยข้ากลัวความสูงข้ากลัวจุกเสียวกลัวหัวมออะไรรีบทำงานทำอะไรเราข้าก็ไม่กล้าบอกเจาะเข้าไปเกาะอยู่ไม่รู้จะเจาะทำอะไรซ่อมสะพานบอกอะไรอยู่รีบทำงานเอาสิดึงขึ้นว่ากันว่าแกคืออาหารของหมาป่าไม่ใช่หนู เหตุใดคนชั้นต่ำอย่างพวกเจ้าได้กินอาหารดีเช่นนี้ แต่ข่าวเพิ่งจะมาถึงว่าฟาบาทกำลังจะมีเรื่องมงคลเปิ่นเย่และให้คนไปฆ่าแกะมาย่าง นับว่าเป็นวันแห่งความมงคลมองอะไรอยู่ กินดิขอข้าด้วยหิวทำงานมาทั้งวันผมจะได้กินสุภาษิตว่าไว้หากยังมีชีวิตอยู่ต้องดิ้นรนเพื่ออยู่รอดเมื่อกินอิ่มแล้วพวกเจ้าจะต้องทำงานให้เต็มที่ขอบคุณการเย่กันด้วยข้าอยากรู้ว่าฟาบาทมีอะไรน่ายินดีเหรอท่านหญิงเสี่ยถังของพวกเราจะอภิเษกกับองค์ชายรัชทายาทชินหยางจะถามทำไมเกี่ยวกับเจ้าหรือไงถ้าเจ้าไม่กินข้าจะไปให้หมาอสุเลอร์กินเถอะกินอสุเลอร์กับท่านหญิงป่ายหลีหวนจะแต่งงานกันเหรอไม่ใช่ท่านหญิงป่ายหลีหวนแม้ท่านหญิงจะไม่ใช่สายเลือดของฝ่าบาทแต่ฝ่าบาทกลับต้องการให้นางเป็นลูกและมีรางวัลพวกนี้ให้กับพวกเจ้าขอรับท่านหญิงยี่หลานงั้นเหรอก็ใช่นะเซ่องค์รัชทายาทกินอิ่มก็รีบไปทำงานยี่หลานเหรอเป็นไปไม่ได้อสูเลอร์ไม่จริงเฮ้ยเพอเจอร์ลากมันกลับมานี่เพอเจอร์เอาให้หายไหมหายบ้าไหมเจ้าคิดจะไปไหน
เชื่อ องค์รัชทายาท องค์รัชทายาท ท่านหญิงไม่เจียมนี่นะท่านหญิงกับองค์รัชทายาทแต่งงานกัน มันเกี่ยวอะไรกับเจ้า คิดว่าตัวเองเป็นใคร องค์รัชทายาท ไม่แน่ พวกเขาอาจอยู่ในเรือนหอแล้วก็ได้ ท่านหญิงแต่งงานใหม่ทำไมถึงจะไม่เข้าเรือนหอเล่าฮะ เจ้าต้องการเหรอ ข้าก็ต้องการนะสิฮะ จะไปไหน หยุดนะ เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปแย่ขอบใจมาก ไปก่อนละอาจารย์อาจารย์รถมาจ้ารถมามันแรงจ้า ผลไม้สดๆจากไร่สุดใช่ ไปเถอะ ไปดูหนุ่มของเยอะเชียวเป็นพวกองค์หญิง ยี่หลาน นางก็ชอบเป็นแบบนี้แหละ นางมักทำอะไรตามอำเภอใจ เกิดที่เมืองหลวง ตอนยังเด็ก คุกของต้าหลี ต่อให้เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่เคยได้ออกมา แต่เด็กคนนั้น รอดออกมาได้ยังไง เพราะเขามีแม่ที่ให้กำเนิดเขาเป็นหญิงที่งดงาม หยุดได้แล้ว หยุดพูดได้แล้ว เจ้าต้องฟังต่อ เจ้าไม่อยากรู้ความจริงที่เกิดขึ้นตอนนั้นเหรอ อึดอัดมากเลยสูตรสื่อมันใหญ่กว่านี้หน่อยดูรัดนะโอเวอร์ไซส์อ้าวพี่ไอ้มายากลเล่นกี่โมงอ่ะแขกในงาน โอ้โหใส่เต็มขนาดนี้เหรอแล้วไอ้ผู้ถือหุ้นคนอื่นอ่ะลุงเดี๋ยวเข้ามากัน ก็ว่าเหมือนจอห์นวิกใช่ไหมเปรียบซะโอ้โหดูดีเลย พี่น้องทั้งหลาย ได้เวลาแล้ว ทะเลทรายหุบการนั่นซิ่ว
เอามาจากไหนอ่ะ เก็บได้ เก็บได้เลย ถึงจะเก็บได้ แต่หลังโถบอกว่ามีคนเคยเจอโฉมงามนางนี้แถวนี้จริงๆ น่าจะเป็นขบวนสมรสที่ผ่านมา ไปซื้อไหมขอรับ ในเมื่อจับผิดแล้ว เช่นนั้นก็ปล่อยข้าไปสิ เจ้ารู้ไหมที่นี่มาแล้วไม่ได้กลับ แน่จริงเจ้าก็ปล่อยข้าสิ ดูสิว่าข้าจะไปไหนตามใจชอบหรือไม่ ข้าไม่แน่จริง เจ้า จับสตรีมัดนับเป็นวีรบุรุษผู้กล้าอะไรขายมาฆ่าเลย ใช่ว่าไม่ปล่อยเจ้า ข้ากลัวว่าปล่อยเจ้าไป แม่นางจะทำร้ายตัวเอง เจ้าชื่ออะไร บอกข้ามา อยากรู้งั้นเหรอ พูดไปแล้ว เจ้าจะตกใจ เช่นนั้นเจ้าลองพูดมา ข้าคือสตรีของผู้นำกบฏคลั่งรั่วเว่นเก๋อซินเว่ยโจรกระจอกจองหองอย่างเจ้า เคยได้ยินชื่อรั่วเว่นหรือไม่ เขาเป็นจอมโจรที่โหดเหี้ยมอำมหิตฆ่าคนไม่กระพริบตาสินะ หากเจ้าอยู่เป็นแล้วก็รีบปล่อยข้าซะ แล้วรับรองข้าด้วยสุราอาหารชั้นดี ไม่เช่นนั้นหากผู้ชายข้ารั่วเว่นมาแล้ว พังรังโจรพวกเจ้า ให้พวกเจ้าได้เจอดีแน่ ที่แท้ผู้ชายของเจ้าร้ายกาจนะ กลัวแล้วสิ ยังไม่รีบคลายมันให้ข้าอีก แล้วรั่วเว่นอยู่ที่ไหนล่ะ เขากำลังเดินทางมา ไหนจะบอกหน่อยสิรั่วเว่นผู้นี้ หน้าตาเป็นอย่างไรเลย สูงใหญ่กำยำหน้าตาดุดัน บึกบึนผึ่งผายกำลังมหาศาล แค่มือเดียวก็บีบหัวเจ้าให้แหลกได้ ไม่เหมือนอย่างเจ้า ดูไปแล้วไรซึ่ง เจ้าติดตามชายเช่นนี้นับว่าน่าเสียดาย ข้ามีกำลังหรือไม่ เจ้าลองแล้วเดี๋ยวก็รู้ ฝันไปเถอะ เจ้า จะปล่อยข้านะ ผู้ชายข้าจะไม่ปล่อยเจ้าแน่ เจ้า จะรอรั่วเว่นมาคิดบัญชีเถอะ เจ้าเป็นใครกันแน่ พูดมา พบคนแล้วขอรับ เข้าใจแล้ว เจ้าถามว่าข้าเป็นใครไม่ใช่เลย ข้าคือกบฏคลั่งรั่วเว่น รีบไปสิเฟยท่า จะมาพักที่นี่ไม่ได้นะเฟยท่า นี่เพื่อนยาก ไม่ต้องกลัว เจ้าไม่ตายหรอกหยุดหน้าซิ่วด้านหน้ามีคนขอรับ ยังมีน้ำอีกครึ่งถุง เชื่อฟังนะเฟยท่าดื่มมาซะ
ดื่มเสร็จแล้วเราจะได้ไปจากที่นี่กัน ตัวใจ เจ้าดื่มหน่อยทำไมไม่ดื่มเล่าโอ้ คุณชาย ท่านบาดเจ็บแล้ว ไม่เป็นไร ฟ้าดินไร้ใจ พายุทรายไร้ตา แม้อาลัยอาวรณ์สุดท้ายก็ต้องเคารพความเป็นความตาย คุณชายปล่อยวางเถอะ เฟยท่ายังไม่ตาย ขอบคุณมาก กัวเอาน้ำมาอีก10 ถุง ในทะเลทรายแห่งนี้ น้ำ10 ถุง มีค่ายิ่งกว่าทองคำ1,000 ถุง ทะเลทรายเวิ้งว้าง น้ำใจคนเจือจาง คนปฏิบัติต่อคนยังเป็นเช่นนี้ ท่านกลับยินดีปกป้องม้าของท่าน ท่านยังตั้งชื่อให้มันอีก อาศัยแค่ข้อนี้ข้ายินดีมอบน้ำ10 ถุง 5 ถุงช่วยเฟยท่า 5 ถุงมอบให้เจ้าของ ทำไมเจ้าไม่ดื่มล่ะ เป็นม้าที่รู้ใจมนุษย์ คุณชายลองดื่มก่อน บางทีมันอาจยอมดื่มก็ได้ ม้าดี ข้ายังมีน้ำอีกมาก เจ้าจงดื่มช้าๆ น้ำที่ข้ามอบให้พวกเจ้า มากพอให้ออกจากทะเลทรายผืนนี้ นี่เป็นน้ำใจจากหน้าซิ่วของเรา ขอบคุณ ขอให้คุณชายเดินทางปลอดภัย เราต้องรีบเดินทาง ขอลาตรงนี้ ข้าชื่อฮั่วฉิงอิน บุญคุณของแม่นาง ข้าจะต้อง เหตุแม่นางมีมหาคัมภีร์ทะเลทราย อย่าขยับ อากาศอบอ้าว ระวังแผลจะเน่า เจ้าช่วยข้าเหรอ ขอบคุณ ขอถามชื่อซ่าแม่นาง ไม่ต้องขอบคุณ เป็นท่านที่ดวงแข็งเอง เราพบกันโดยบังเอิญ นามของข้าท่านไม่จำเป็นต้องรู้ แน่นอน แม่นางระแวงข้า ย่อมเป็นเรื่องสมควร บนทะเลทรายเวิ้งว้างนี้ ข้าที่มาไม่ชัดเจน อีกอย่างข้าก็หาใช่คนเดียวอะไรไม่ แม่นางใกล้ชิดข้า ก็มีแต่จะเกิดปัญหาได้ วางใจได้เลย ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ จอดรถ หยุด เข้าเร็วเข้า เฮ้ย หน้าซิ่ว ต้องขอโทษด้วย เจ้ามา พวกเจ้าคือคนชนเผ่าหน้าชี่เหรอ ค
แค่ของไม่กี่อย่างนี้ ก็รู้เหรอว่าข้าคือคนเอิ้นหน้าชี่ ข้าค้าขายตลอดปี ร่อนเร่ในทะเลทราย สินค้าพื้นเมืองแต่ละชนเผ่าข้ารู้จักทั้งหมดหน้าชี่เป็นที่ที่ดี ก่อนหน้านี้ข้าทำสินค้าหายที่หน้าชี่ตอนกลับไปที่เดิมเพราะว่าสินค้าพวกนั้นถูกคนวาดวงกลมทำเครื่องหมายไว้อยู่ที่เดิมจะดูสิ่งนี้คนหน้าชี่ให้เครื่องหอมนี่มากลิ่นหอมยังคงทนไม่จางดมดูสิเป็นไงดีใช่ไหมเรียนให้ข้าอีกหน่อยสิเรียนให้ข้าอีกหน่อยได้สินะ ต้องแย่ง ตัวใจไม่ต้องปากอีกแล้ว สายตาท่านไม่ดี เดี๋ยวจะตำมือเอา ข้ารั่วเว้นไม่สังกัดนครใด ฟ้าดินไร้ที่ฝากกาย ในโลกไร้ความห่วงหาไปนานแล้ว เพื่อนยาก ฟ้ามอบโอกาสทองแล้ว เขตวายุดับ กบฏคลั่งรั่วเว่นแม้จะหยาบกระด้างกลับเก่งในการสำรวจภูมิประเทศ สร้างค่ายที่เขตวายุดับ ที่แบบนี้น้อยครั้งจะเกิดทรายดูดและพายุ เสื้อผ้าอาหารของใช้ทั้งหมดมาจากการปล้นชิง เขตวายุดับไม่มีทั้งน้ำและไม่มีสัตว์อยู่อาศัย จึงกลายเป็นฐานทัพที่ได้เปรียบที่สุด พี่น้องทั้งหลาย เอาของที่ปล้นมาไปแจกจ่ายให้หมด เหลียงห้วนให้ทุกคนรักษาชีวิตไว้ อย่าต่อต้านอย่างไร้ความหมาย มีชีวิต ถึงจะคิดหาวิธีออกไปได้ ขอรับ เจ้า คุณจับ3 คนตามเข้ามานี่ เร็ว หน้าซิ่วถนอมตัวด้วย มหาคัมภีร์ทะเลทราย ของบ้าอะไรสาสางก็เรียบร้อยแล้ว จะไปรายงานหัวหน้าหลังโถ เอาสุรากับแกล้มมาด้วย ได้ เดี๋ยว ข้ารอจะนะ มหาคัมภีร์ทะเลทราย บทสมุนไพร ผู้สาวที่ลูกพี่พากลับมาคราวนี้หน้าตาสวยเอาเรื่อง ไม่รู้ว่าลูกพี่เชยชมเสร็จแล้วจะแบ่งให้พวกเราพี่น้องเล่นด้วยหรือไม่นี่แค่เล่นๆของนั่นเองอะโถข้าจะพบรั่วเว่นข้าจะพบรั่วเว่น ลูกพี่ไม่ใช่คนที่เจ้าบอกจะพบก็พบได้ อย่าโวยวายเพราะว่าข้าจะดึงลิ้นเจ้าพาเข้ามาเร็วทำตัวดีๆนะ บางทีอาจให้อยู่นานขึ้นอีกหลายวัน พี่น้องทั้งหลายไปกินเหล้าไปกินเหล้า น่านาซิลพวกเจ้ามาได้อย่างไร เหตุใดท่านก็ถูกจับมาด้วยล่ะ จะเอายังไงดีนาซิลพวกเจ้าล่ะ นางก็ถูกจับมาเหมือนกัน แต่ไม่ได้ถูกขังกับเรา ไม่ต้องห่วง ข้าจะช่วยพวกเจ้าออกไปเอง โฉมง
ามอันดับหนึ่งแห่งทะเลทราย เป็นนางนี่เอง มาเราดื่มดีกว่านะมาดื่มช้อนๆเลยดื่มช้อนชนเลย ให้เร็วแล้วมาครับดื่มเลยอย่ายอมแพ้ โถ่ ดื่มให้เต็มคราบไปเลยล่ะตอนนี้ยิงยาวไกลพี่น้องทั้งหลายกินดื่มกันให้เต็มที่เลยดื่มนี่ก็อร่อยนะเนี่ยนะคุณน้ำดื่มปล่อยอย่าเรียกปล่อย ดื่มเหล้า กินทำไมเนี่ยเฮ้ย ดื่มยังไงมันต้องนับละมาเร็วอย่าช้าดื่ม ของกำลังแรกเนื้อกำลังเดิน รู้ไม่หิวเหรอ ตายสิ พวกเรากินแค่วันละมื้อ ไม่กินมื้อนี้ มื้อหน้าต้องรอคืนพรุ่งนี้แล้ว สมแล้วมากินเยอะแล้วเนี่ยกินยังไงให้หกเนี่ยฮะ ผู้หญิงน่าสนใจ เก่งอิ่มแล้วเหรอ เยอะกินเยอะโฉมงามอันดับหนึ่งแห่งทะเลทราย เจ้าแตกต่างจากคนอื่นตรงไหนกันแน่ ดวงตา คือดวงตาที่เปี่ยมด้วยไฟโทสะและความทรนง แล้วก็ใจของเจ้าเปี่ยมด้วยอารมณ์พรุ่งพล่านและไร้ความกลัวบอกมา เจ้าชื่ออะไร ลูกพี่ ดื่มสักจอกสร้างบรรยากาศหน่อย ข้าไม่อยากดื่ม ตอนนี้เจะเป็นผู้หญิงของข้าแล้ว ไม่อยาก เรื่องนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์เลือก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เช่นนั้นข้าจะพูดความจริง ภารกิจที่ข้าแบกรับคือสมรสเชื่อมสัมพันธ์ที่อินเพิ่ง ไม่ว่าใครหรือเรื่องใด ก็หนีไม่พ้นสายตาข้า แต่ข้าเคยสาบานว่า ชาตินี้จะแต่งแค่กับคนที่รวมทะเลทรายเป็นหนึ่ง ไม่ใช่คนอย่างพวกเจ้า ที่เป็นจอมโจรโอหัง ข้าโลดแล่นในทะเลทรายมา10 กว่าปี ไม่มีใครหน้าไหนกล้าดูถูกข้าร่ววุ่นเด็กเมื่อวานเซนอย่างหน้าจ้านยังไม่กล้านับภาษาอะไรกับสตรีอย่างเจ้า ทำไม ถูกสตรีดูถูกทนไม่ได้ใช่หรือไม่ จะให้ข้ายกย่องเจ้าก็ได้ ปล่อยชาเผ่าของข้า ต่อรองเงื่อนไขกับข้าซะด้วยข้าจะบอกให้นะ หากไม่ใช่เพราะเจ้าสวย ดาบเล่มนี้หนักมากเลย รู้ไหมว่าดาบเล่มนี้ชื่อว่าอะไร มันชื่อว่าคราบผี ข้าไม่รู้ว่าดาบเล่มนี้เปื้อนเลือดมาเท่าไหร่แล้ว เจ้าวางยาข้า อ๋อ เห็นทีจะออกฤทธิ์แล้ว น้ำทวิรุกรู้จักหรือไม่ มีสรรพคุณปลุกกำหนัดนะ ไรอย่างอาย บอกข้ามา เจ้าชื่ออะไร ชาตินี้ข้าก็ไม่มีวันบอกชื่อเจ้า สักวันจะต้องบอกข้าแน่ นับจากวันนี้ไป เจ้าก็คือผู้หญิงของข้าร่วเว้นอย่าหันมา หัวชิ
ฉิงหมิน เจ้าจำชื่อข้าได้ด้วยเลย ในเมื่อกล้าบุกเข้ามา ก็ควรต่อรองเงื่อนไขกับข้าต่อหน้า ทำไม หลบอยู่ข้างหลังเพราะว่าสภาพดูไม่ได้เลย คิดว่ายั่วข้าแล้วจะได้ผลเหรอ ได้ข้าแล้ว พวกเจ้าก็หนีไม่รอดหรอก ข้าไม่อยากเอาชีวิตเจ้าอ้องั้นเจ้าอยากเอาตัวนางไปสินะ ใช่ ได้1 ชีวิตแลก1 ชีวิต เจ้าพานางไปได้ ยังมีคนเผาข้า ปล่อยคนในเผาข้า ข้าบอกแล้วไง1 ชีวิตแรกได้เพียง1 นอกนั้นใครก็อย่าหวังจะไปได้ ได้ วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ดื่มสิ ไม่ดื่มข้าไม่จำเป็นต้องสร้างบรรยากาศ สุราดี น้ำทวิรุปนี้ข้าจะถือซะว่าร่วมดื่มสุรามงคลกับเจ้า ต้องมีสักวันที่เจ้ากลายเป็นผู้หญิงของข้าร่วมวัน พี่น้องทั้งหลายกินดื่มกันให้เต็มที่เลยเนื้อนี่ก็อร่อยนะเนี่ยดื่มดื่มเหล้ามาลูกพี่หกหมดแล้วเนี่ยดื่มยังไงเนี่ยรีบไปลูกพี่คนงามดูขนาดนี้เชียวเหรอเนื้อกำลังเดินโอ้โห หนีไปแล้ว เนื้อนี่มัน หัวหน้า จริงๆ เขาเดินสบายท่านนะ รสชาติก็ดีเยี่ยมสมแล้วโอ้โหกินเยอะหกหมดแล้วเนี่ยกินยังไงให้หกเนี่ยฮะโอ้โหพอเลยแม่เจ้านี่ พวกเจ้าต่อเลย ดื่มเก่งเว้ย พวกเจ้าต่อกันเลย ต่อมากินเหล้ามาดื่มสักหน่อยมา ท่านจะพาข้าไปที่ไหน ช่วยเจ้า เป็นข้าที่ไม่ได้ปกป้องเจ้า เจ้าแข็งใจหน่อย ด้านนั้นมีพื้นที่แหล่งน้ำ วันนี้เราจะค้างกันที่นั่น พวกเจ้าเอาเครื่องประดับที่ซ่อนไว้พวกนี้ไป ถือว่าเป็นค่าเดินทาง ข้าจะช่วยพวกเจ้าออกไปเอง เปิดประตู เจ้าจะพาข้าไปไหน เจ้า องค์หญิงกลับไป เจ้าจะพาข้าไปไหน ทำตัวดี ดื่มซะ ไม่ต้องระแวงขนาดนี้ นี่ไม่ใช่ถุงน้ำที่เจ้าให้ข้าเลย สถานการณ์ทะเลทรายปั่นป่วน ใจคนยากยัง ข้ารู้จักท่านเพียงผิวเผิน
คนบุกมาช่วยหรือยัง วนมา3 รอบแล้วตกลงว่าเจ้ารู้ทางหรือไม่ ข้าเหนื่อยแล้ว ฟ้าดินร้ายใจพายุทรายร้ายตา เฟยท่าจะทำอย่างไร ประตูเปิดอยู่ท่านจึงเดินเข้ามาเหรอนายท่านแค่กินข้าวหรือเข้าพัก เข้าพัก2 คน อ๋อได้ขอรับห้องชั้นดี1 2 ห้อง 2 ห้อง บนเส้นทางสายไหมที่ทอดตัวผ่านทุ่งหญ้ากว้างใหญ่จักรวรรดิมองโกอาจพิชิตได้ทั้งแผ่นดินจีน ยุโรปและตะวันออกกลาง แต่เมื่อม้าศึกของพญามังกรเคลื่อนลงสู่ทิศใต้ เพื่อหมายจะย้อนกลับไปเมื่อ 2,300 ปีก่อน บนรอยต่อของหน้าประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีบันทึกถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นริมฝั่งทะเลสุวรรณภูมิ ในยุคนั้นคัมภีร์มหาวงศ์ระบุชัดเจนว่า ดินแดนแห่งนี้เคยตกอยู่ภายใต้อำนาจมืดของสิ่งที่เรียกว่านางผีเสื้อสมุทร ทุกครั้งที่มีการเกิดใหม่ในตระกูลผู้นำ ความตายมักจะตามมาอย่างเป็นปริศนา นักประวัติศาสตร์วิเคราะห์ว่า นี่อาจไม่ใช่แค่ตำนานปรัมปรา แต่มันคือสัญลักษณ์ของลัทธิบูชายันและความหวาดกลัวต่อภัยธรรมชาติที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมดั้งเดิมมายาวนานทว่าจุดเปลี่ยนสำคัญได้เดินทางมาถึงพร้อมกับเรือสำเภาปริศนาจากอินเดียบนเรือนั้นไม่มีกองทัพหรืออาวุธยุทโธปกรณ์มีเพียงสมณะ2 รูปนามว่าพระโสนะและพระอุตระผู้แบกรับภารกิจเสี่ยงตายจากพระเจ้าอโศกมหาราชการเผชิญหน้าระหว่างผู้มาเยือนกับเจ้าถิ่นในคราวนั้นจึงไม่ใช่สงครามแย่งชิงดินแดนแต่เป็นการปะทะกันอย่างรุนแรงของ2 ชุดความคิดคำถามที่น่าสนใจคือภิกษุ2 รูปที่ปราศจากอาวุธสามารถโค่นล้มระบบความเชื่อที่ครอบงำจิตใจผู้คนมานับศตวรรษได้อย่างไรและหลักฐานทางโบราณคดีชิ้นใดที่ยืนยันว่าเรื่องราวนี้คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของรากฐานศรัทธาในปัจจุบันเมื่อกล่าวถึงชื่อสุวรรณภูมิในหน้าประวัติศาสตร์โลกภาพที่ปรากฏมักเลือนรางและเต็มไปด้วยข้อถกเถียงแต่หากเราย้อนกลับไปดูหลักฐานจากบันทึกการเดินเรือของพ่อค้าชาวอินเดียโบราณจะพบว่าดินแดนแห่งนี้มีตัวตนอยู่จริงในฐานะชุมทางการค้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกตะวันออกในพุทธศตวรรษที่3เส้นทางสายไหมทางทะเลไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่มันคือเส้นทางแห่งความตายที่แลกมาด้วยความมั่งคั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยในเวลานั้นชุกชุมไปด้วยโจรสลัดและคลื่นลมมรสุมที่คาดเดาไม่ได้แต่สิ่งที่ดึงดูดให้เรือสำเภาจากทั่วสารทิศยอมเสี่ยงชีวิตเดินทางมาคือคำร่ำลือเกี่ยวกับทองคำและทรัพยากรธรรมชาติที่หาไม่ได้จากที่อื่นนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีวิเคราะห์ตรงกันว่าโครงสร้างสังคมของสุวรรณภูมิในยุคนั้นยังไม่ได้รวมศูนย์เป็นอาณาจักรใหญ่โตเหมือนในยุคทวารวดีแต่มีลักษณะเป็นนครรัฐหรือชุมชนเมืองท่าที่กระจัดกระจายอยู่ตามลุ่มน้ำสังคมเหล่านี้ขับเคลื่อนด้วยความเชื่อดั้งเดิมที่เรียกว่าอนิมิซึมหรือการนับถือพูดผีปีศาจซึ่งเป็นรากฐานทางจิตวิญญาณที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติต้นไม้ใหญ่ภูเขาหรือแม้แต่ปรากฏการณ์ธรรมชาติล้วนถูกมองว่าเป็นที่สถิตของอำนาจลี้ลับผู้คนในยุคนั้นเชื่อว่าความเจ็บป่วยและความตายเกิดจากการกระทำของวิญญาณร้ายที่โกรธเกรี้ยวนี่คือบริบทสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจตำนานเรื่องนางผีเสื้อสมุทรหรือนางยักษินีในคัมภีร์มหาวงศ์ได้ชัดเจนขึ้นในมุมมองเชิงมนุษยวิทยานางยักษ์ตนนี้อาจไม่ใช่สัตว์ประหลาดในเทพนิยายแต่เป็นตัวแทนของภัยคุกคามที่ชาวเมืองไม่อาจควบคุมได้อาจเป็นโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตเด็กทารกอาจเป็นกลุ่มชนพื้นเมืองที่ดุร้ายหรืออาจเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นซ้ำซากการที่บันทึกระบุว่านางยักษ์จะปรากฏตัวทุกครั้งที่มีเด็กเกิดใหม่สะท้อนให้เห็นถึงอัตราการรอดชีวิตของทารกที่ต่ำมากในยุคนั้นและความสิ้นหวังของผู้ปกครองที่ไม่สามารถปกป้องทายาทของตนเองได้เมื่อคณะสมทูตของพระโสนะและพระอุตระเดินทางมาถึงพวกท่านไม่ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนที่ว่างเปล่าแต่ท่านกำลังเดินเข้าสู่สมรภูมิทางความเชื่อที่มีเจ้าถิ่นครอบครองอยู่แล้วการปะทะกันจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้รายละเอียดในคัมภีร์ที่กล่าวว่าพระเถระได้นิรมิตกายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขามกว่านางยักษ์เพื่อขับไล่ศัตรูออกไปนั้น
นักวิชาการตีความว่าเป็นสงครามจิตวิทยาครั้งแรกในภูมิภาคนี้ เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่า พุทธธรรมไม่ได้มาเพื่อทำลายล้าง แต่มาเพื่อขจัดความกลัว การที่พระเถระเลือกใช้วิธีการนี้ แสดงให้เห็นถึงปฏิภาณไหวพริบในการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น ท่านไม่ได้เริ่มต้นด้วยการสอนปรัชญาที่ซับซ้อน แต่เริ่มต้นด้วยการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ชาวเมือง เมื่อความกลัวถูกขจัดออกไปศรัทธาจึงเริ่มก่อตัวขึ้น การสวดพระปริตรเพื่อคุ้มครองเมืองในเวลาต่อมา จึงไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางศาสนา แต่เป็นการประกาศเขตแดนทางวัฒนธรรมครั้งใหม่ เป็นการขีดเส้นแบ่งระหว่างยุคมืดแห่งความหวาดระแวง กับยุคแห่งปัญญาที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ชาวสุวรรณภูมิเริ่มตระหนักว่าอำนาจที่มองไม่เห็น ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเสมอไป แต่สามารถเป็นที่พึ่งพิงทางใจได้ หากมีการปฏิบัติที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามคำถามที่น่าสนใจยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ของการปราบมารคือเหตุจูงใจ อะไรที่ทำให้พระภิกษุสองรูปยอมเสี่ยงชีวิตเดินทางข้ามมหาสมุทรอินเดียมาไกลขนาดนี้ พวกท่านไม่ได้มาเพื่อแสวงหาทองคำเหมือนพ่อค้า และไม่ได้มาเพื่อยึดครองดินแดนเหมือนแม่ทัพ อะไรคือคำสั่งที่อยู่เบื้องหลังภารกิจนี้ และใครคือผู้บงการที่แท้จริงจากอีกฝั่งของทะเล เพื่อจะตอบคำถามนี้ เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ณ มหานครที่รุ่งเรืองที่สุดของอินเดีย เพื่อทำความเข้าใจกับบุรุษผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกด้วยธรรมะ ผู้ที่เปลี่ยนจากราชันผู้กระหายเลือดมาเป็นธรรมราชาผู้ยิ่งใหญ่ ห่างไปทางทิศตะวันตก ข้ามผืนน้ำสีครามของอ่าวเบงกอล คือจุดกำเนิดของคลื่นความเปลี่ยนแปลงที่จะสั่นสะเทือนไปทั่วเอเชีย หากเราต้องการเข้าใจว่าทำไมพระภิกษุสองรูปถึงยอมเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่ชายขอบของโลก เราต้องเดินทางย้อนกลับไปยังศูนย์กลางอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานั้น นั่นคือปาตลีบุตร มหานครแห่งจักรวรรดิเมารยะ แผ่นดินที่ถูกปกครองโดยบุรุษผู้มีสองสมญานามที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง จันทโศกผู้ดุร้าย และธรรมาโศกผู้ทรงธรรม ก่อนหน้าที่คณะธรรมทูตจะถูกส่งออกไป พระเจ้าอโศกมหาราชไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ศรัทธา แต่พระองค์คือนักรบที่มองโลกผ่านคมดาบและการนองเลือด บันทึกประวัติศาสตร์และศิลาจารึกระบุตรงกันว่า จุดเปลี่ยนสำคัญที่พลิกผันชะตากรรมของโลกไม่ได้เกิดขึ้นในวัด แต่เกิดขึ้นกลางสมรภูมิรบที่แคว้นกาลิงคะ สงครามครั้งนั้นไม่ได้จบลงแค่ชัยชนะของผู้พิชิต แต่มันจบลงด้วยความเงียบงันของความตาย ตัวเลขจากศิลาจารึกฉบับที่ 13 ระบุว่ามีผู้คนล้มตายไปกว่า 100,000 คน และถูกกวาดต้อนเป็นเฉลยอีกนับแสน ชีวิตที่สูญเสียไปไม่ได้มีแค่ทหาร แต่รวมถึงชาวบ้าน ผู้หญิง และเด็กที่ต้องสังเวยให้กับความทะเยอทะยานของจักรพรรดิเพียงองค์เดียว นักประวัติศาสตร์การเมืองวิเคราะห์ว่า การเปลี่ยนนโยบายจากทิกวิชัยหรือการพิชิตด้วยอาวุธมาเป็นธรรมวิชัยหรือการชนะด้วยธรรม ไม่ได้เกิดจากความสำนึกผิดเพียงอย่างเดียว แต่มันคือยุทธศาสตร์การปกครองที่ชาญฉลาดที่สุด พระเจ้าอโศกทรงตระหนักว่าการจะปกครองจักรวรรดิที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ไม่สามารถใช้กำลังทหารกดขี่ได้ตลอดไปพระองค์ต้องการอุดมการณ์ร่วมที่จะผูกมัดผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียวกันและพุทธศาสนาก็คือคำตอบนั้นทว่าในช่วงเวลาที่พระพุทธศาสนากำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุดกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดของคณะสงฆ์เช่นกันความมั่งคั่งและลาภสักการะที่หลั่งไหลเข้ามายังวัดวาอารามดึงดูดให้พวกเดียรถีหรือนักบวชนอกศาสนาปลอมตัวเข้ามาบวชเพื่อหวังผลประโยชน์พวกเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อศึกษาธรรมแต่เข้ามาเพื่อบิดเบือนคำสอนผสมผสานความเชื่อที่ผิดเพี้ยนจนแก่นแท้ของพุทธธรรมเริ่มเลือนหายไปภาวะเนื้อร้ายที่กัดกินศาสนาจากภายในนี้รุนแรงถึงขั้นที่พระสงฆ์แท้ๆไม่ยอมทำสังฆกรรมร่วมกับอลัชชีเหล่านั้นส่งผลให้อุโบสถในมหาวิหารอโศการามต้องว่างเว้นจากการลงปาฏิโมกข์นานถึง7 ปีสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้บีบให้พระเจ้าอโศกต้องตัดสินใจกระทำการกวาดล้างครั้งใหญ่พระองค์ไม่ได้ต้องการแค่กษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินแต่พระองค์ต้องการเป็นธรรมราชาผู้ปกป้องความบริสุทธิ์ของคำสอนนี่จึงเป็นที่มาของการอาราธนาพระเถระที่มีบารมีสูงสุดคือพระโมคคัลลิบุตรปิสเถระให้ลงมาจัดการวิกฤตศรัทธาครั้งนี้ภารกิจของท่านไม่ใช่แค่การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งก่อนๆแต่คือการผ่าตัดเนื้อร้ายร่างกายของคณะสงฆ์และการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุด
สมุทรมาลายู การที่คณะทูตต้องเดินทางไปสู่เป้าหมายที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ แสดงให้เห็นว่าภารกิจของท่านไม่ได้เจาะจงแค่การตั้งวัดในจุดใดจุดหนึ่ง แต่คือการวางรากฐานให้กับอารยธรรมใหม่ทั้งภูมิภาค เป็นการกระโดดลงไปในความมืดมิด โดยมีเพียงแสงสว่างแห่งปัญญาเป็นเครื่องนำทาง หลังจากรอนแรมอยู่กลางมหาสมุทรนานนับเดือน ในที่สุดเส้นขอบฟ้าที่เคยว่างเปล่าก็เริ่มปรากฏเงาสีเขียวทึบของแผ่นดิน ภาพแรกที่คณะเดินทางได้เห็นคือแนวป่าชายเลนที่รกชัดและทิวเขาที่สลับซับซ้อนสุวรรณภูมิในความเป็นจริงคือดินแดนดิบเถื่อนที่ธรรมชาติยังคงเป็นผู้ปกครองสูงสุดทัศนียภาพเบื้องหน้าช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเมืองท่าที่เจริญรุ่งเรืองในอินเดียที่นี่ไม่มีตึกรามบ้านช่องที่ก่อด้วยอิฐไม่มีถนนที่ปูด้วยหินมีเพียงเพิงพักอาศัยที่สร้างจากไม้ไผ่และมุงด้วยจากแทรกตัวอยู่ตามร่องน้ำและป่าดงดิบนักมนุษยวิทยาวิเคราะห์ว่าสภาพสังคมของชาวสุวรรณภูมิในเวลานั้นเป็นสังคมเกษตรกรรมและพรานป่าที่พึ่งพาธรรมชาติอย่างเข้มข้นความมั่งคั่งที่พ่อค้าต่างชาติทวินหาไม่ได้กองอยู่บนพื้นถนนแต่ซ่อนอยู่ในผืนป่าทั้งไม้กฤษณางาช้างและแร่ธาตุที่ยังไม่มีการขุดค้นการแลกเปลี่ยนสินค้าเกิดขึ้นในระบบการแลกเปลี่ยนสิ่งของต่อสิ่งของซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าระบบเงินตรายังไม่ได้เป็นแกนหลักของเศรษฐกิจผู้คนสื่อสารกันด้วยภาษาท้องถิ่นที่แตกต่างจากภาษาบาลีหรือสันสกฤตอย่างสิ้นเชิงซึ่งนี่คือกำแพงด่านแรกที่พระธรรมทูตต้องข้ามผ่านไปให้ได้เมื่อเรือเทียบท่าความวุ่นวายของการขนถ่ายสินค้าก็เริ่มขึ้นแต่ท่ามกลางเสียงจอแจของพ่อค้าและลูกหาบบรรยากาศบางอย่างกลับดูผิดปกติพระโสนะและพระอุตระสังเกตเห็นความตึงเครียดที่ปกคลุมใบหน้าของชาวเมืองมันไม่ใช่ความตื่นเต้นที่ได้เห็นแขกผู้มาเยือนแต่เป็นความหวาดระแวงและความโศกเศร้าที่ซ่อนอยู่ลึกๆสายตาของผู้คนไม่ได้จับจ้องที่สินค้าแต่คอยชำเลืองมองไปทางทะเลด้วยความหวาดกลัวคล้ายกับกำลังรอคอยภัยพิบัติบางอย่างที่จะมาถึงพร้อมกับกระแสน้ำสิ่งที่ชาวเมืองกำลังเผชิญหน้าไม่ใช่ข้าศึกที่เป็นมนุษย์แต่เป็นภัยคุกคามทางวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกระบบความเชื่อแบบแอนิมิซึมหรือการนับถือผีทำให้ทุกปรากฏการณ์ทางธรรมชาติถูกตีความว่าเป็นประสงค์ของอำนาจลี้ลับหากฝนแล้งก็แปลว่าผีป่าพิโรธหากเกิดโรคระบาดก็แปลว่าผีบรรพบุรุษลงโทษและที่เลวร้ายที่สุดคือความเชื่อเรื่องผู้พิทักษ์น่านน้ำหรือนางยักษินีที่เชื่อกันว่าต้องได้รับการเส้นสังเวยด้วยชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สุดนั่นคือชีวิตของทารกแรกเกิดการก้าวเท้าลงสู่แผ่นดินสุวรรณภูมิของพระเถระทั้งสองจึงเปรียบเสมือนการเดินเข้าสู่ถ้ำเสือโดยปราศจากอาวุธท่านไม่ได้นำกองทหารมาเพื่อคุ้มครองตนเองและไม่ได้นำอำนาจทางการเมืองมาบังคับให้คนเปลี่ยนศาสนาสิ่งที่ท่านต้องเผชิญในทันทีที่เหยียบฝั่งไม่ใช่การต้อนรับแต่คือบททดสอบที่โหดร้ายที่สุดสถานการณ์กำลังสุกงอมเต็มที่เมื่อข่าวการประสูติของทารกในตระกูลผู้นำแพร่สะพัดออกไปมันคือสัญญาณเตือนภัยที่ชาวเมืองรู้ดีว่าเจ้าถิ่นที่แท้จริงกำลังจะปรากฏตัวขึ้นเพื่อทวงสิทธิ์ในเลือดเนื้อของพวกเขาและนี่จะเป็นจุดแตกหักที่ตัดสินว่าระหว่างความกลัวที่ครอบงำมานับศตวรรษกับธรรมะที่เพิ่งเดินทางมาถึงสิ่งใดจะมีอำนาจเหนือกว่ากันเมื่อดวงตะวันลับขอบฟ้าเหนืออ่าวสุวรรณภูมิความมืดที่คืบคลานเข้ามาในคืนนั้น
ที่มองไม่เห็นนี้ถูกเรียกว่าอารักขา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นต้นแบบของประเพณีการสวดพานยักษ์และการทำน้ำมนต์ปะพรมเพื่อความเป็นสิริมงคลที่สืบทอดกันมาในวัฒนธรรมพุทธเถรวาทจนถึงปัจจุบันนัยสำคัญของเหตุการณ์นี้คือการเปลี่ยนขั้วอำนาจจากเดิมที่มนุษย์เป็นเพียงเหยื่อผู้ถูกกระทำกลายมาเป็นผู้ที่ได้รับการคุ้มครองโดยธรรมชาวเมืองเริ่มตระหนักว่าภิกษุทั้งสองรูปนี้ไม่ได้มาเพื่อครอบครองหรือกดขี่แต่มาในฐานะผู้พิทักษ์ที่ทรงพลังกว่าพูดผีที่พวกเขาเคยหวาดกลัวเมื่อรุ่งเช้ามาถึงข่าวชัยชนะเหนือยักษินีได้แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลเข้ามามุงดูวีรบุรุษผู้พิชิตมารพวกเขาไม่ได้มาด้วยความกลัวอีกต่อไปแต่มาด้วยความศรัทธาและความอยากรู้อยากเห็นภาพของสมณสงฆ์ที่นั่งสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่เคารพนบนอบคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยอย่างเป็นทางการอำนาจเก่าได้ถูกท้าทายและพ่ายแพ้ไปแล้วแต่อำนาจใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแทนที่นั้นคือสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าการปราบผีชัยชนะทางกายภาพเหนือปีศาจเป็นเพียงก้าวแรกของการทำงานเท่านั้นพระโสนะและพระอุตระทราบดีว่าศัตรูที่แท้จริงและน่ากลัวยิ่งกว่ายักษินีคือความไม่รู้หรืออวิชชาที่ฝังรากลึกอยู่ในความคิดของผู้คนการจะถอนรากโคนความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ที่สะสมมานับพันปีไม่สามารถทำได้ด้วยการแสดงอิทธิฤทธิ์เพียงอย่างเดียวแต่ต้องทำด้วยปัญญาภารกิจต่อไปของท่านจึงไม่ใช่การสู้รบแต่เป็นการเปิดเวทีทางความคิดเพื่อชี้ให้เห็นว่าทำไมมนุษย์ถึงไม่ควรฝากชีวิตไว้กับพูดผีและหนทางที่แท้จริงของการพ้นทุกข์คืออะไรและนั่นจะเป็นการเทศนาธรรมครั้งแรกที่จะเปลี่ยนโลกทัศน์ของชาวสุวรรณภูมิไปตลอดกาล
ส่งนัยสำคัญ2ประการ ประการแรกคือการยอมรับในความเสมอภาคทางเพศของการเข้าถึงธรรม ซึ่งเป็นแนวคิดที่ก้าวหน้ามากในยุคโบราณ ประการที่2คือการที่สังคมยอมสละแรงงานหนุ่มสาวจำนวนมากขนาดนี้ สะท้อนให้เห็นว่าชนชั้นปกครองและพ่อแม่ผู้ปกครอง ต้องเห็นคุณค่ามหาศาลบางอย่างในพุทธศาสนา ที่คุ้มค่าพอจะแลกกับการสูญเสียกำลังคนในการทำเกษตรกรรมและการสงคราม กระบวนการอุปสมบทหมู่ในครั้งนั้นเปรียบเสมือนการถ่ายเลือดทางวัฒนธรรม การปลงผมและห่มผ้ากาสาวพัสไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย แต่เป็นการเปลี่ยนสถานะทางสังคมอย่างสิ้นเชิง ชายหนุ่มที่เคยจับดาบเพื่อฆ่าฟัน หรือหญิงสาวที่เคยถูกคาดหวังให้เป็นเพียงแม่พันธุ์ได้ก้าวเข้าสู่สถานะใหม่ที่ได้รับการเคารพกราบไหว้แม้กระทั่งจากกษัตริย์ กฎระเบียบวินัย 227 ข้อสำหรับพระภิกษุ และ 311 ข้อสำหรับภิกษุณีได้กลายเป็นมาตรฐาน